ในวันที่ 8 มิถุนายน ปี 1924 เวลาเช้าตรู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์ โนเวล อีวาร์ด โอเดล นักธรณีวิทยาชาวอังกฤษกำลังเดินทางขึ้นสู่แคมป์ 6 เมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมองผ่านหมอกที่ปกคลุมยอดเขา ทันใดนั้นเมฆก็แหวกออกเผยให้เห็นภาพที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิต เขาเห็นจุด2จุดกำลังเคลื่อนที่ช้าๆขึ้นไปบนสันเขา North East Ridge เหนือระดับ 28,000 ฟุตไม่มีใครรู้ว่าจุด2จุดนั้นคือใครแต่โอเดลเชื่อว่าน่าจะเป็นจอร์จ รี มัลเลอรี่และแซนดี้ เออร์วิน2นักปีนเขาผู้กล้าหาญที่กำลังพยายามเป็นคนแรกของโลกที่จะไปถึงยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกแต่แล้วหมอกก็ปกคลุมอีกครั้งและไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลย75 ปีผ่านไปปริศนาของมัลเลอรี่และเออร์วินยังคงเป็นหนึ่งในความลึกลับในประวัติศาสตร์การสำรวจยอดเขาเอเวอเรสต์พวกเขาขึ้นไปถึงยอดเขาหรือไม่หากขึ้นได้จริงๆพวกเขาจะเป็นคนแรกของโลกที่ทำสำเร็จนำหน้าเอ็ดมันด์ ฮิลลารีและเทนซิง นอร์เกถึง29 ปีเลยทีเดียวติดตามเรื่องราวนี้ได้ในปริศนามรณะ100 ปีแห่งเอเวอเรสต์กันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ 2 ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปินอยด์สกัดจากใบแปะก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับการพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์เกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1921 โดยคณะสำรวจเอเวอเรสต์ของอังกฤษถือเป็นการเปิดเส้นทางเพื่อค้นหาทางที่เป็นไปได้จอร์จ ลี มาเรลี่และกาย บูล็อกเพื่อนเก่าจากโรงเรียนวินเชสเตอร์สำรวจด้านทิเบตของเอเวอเรสต์และเข้าถึงนอร์ทคอลเป็นครั้งแรกพวกเขายังได้เหลือบเห็นหุบเขาด้านเนปาลที่มาเรลี่ตั้งชื่อว่า Western CW นำมาซึ่งความพยายามครั้งที่2ในปี 1922มัลลอรี่กลับมาอีกครั้งและสามารถปีนถึงระดับความสูง 8,200 เมตรได้โดยไม่ใช้ออกซิเจนเสริมเขาช่วยชีวิตเพื่อนนักปีนเขา3คนได้เมื่อพวกเขาลื่นล้มระหว่างขาลงมัลลอรี่ได้พยายามเข้าถึงนอร์ทคอร์หลังจากพายุหิมะใหญ่และเหตุนั้นส่งผลให้ชาวเชอร์ปาเสียชีวิตจากหิมะถล่ม7 คนและในปี 1924 เป็นปีที่คณะสำรวจเอเวอเรสต์ของอังกฤษตั้งใจจะพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ให้ได้หลังจากความพยายาม2 ครั้งก่อนหน้าที่ไม่สำเร็จมัลลอรี่วัย 37 ปีรู้ดีว่านี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของเขาเป็นนักปีนเขาจากกลุ่มบูมสเบอรี่ที่มีประสบการณ์การปีนเขาในเทือกเขาแอลป์มาหลาย10 ครั้งแต่กลับมีนิสัยขี้ลืมอย่างน่าตกใจเขาเคยใส่แผ่นฟิล์มกล้องกลับหัวในการสำรวจครั้งก่อนทำให้ภาพถ่ายสำคัญทั้งหมดถ่ายไม่ติดคู่หูของเขาในครั้งนี้คือแซนดี้ เออร์วินหนุ่มวัย 22 ปีซึ่งอายุน้อยที่สุดในคณะเออร์วินเป็นอัจฉริยะด้านวิศวกรรมตั้งแต่อายุ 15 ปีนั้นเขาก็สามารถออกแบบระบบยิงกระสุนผ่านใบพัดเครื่องบินที่กำลังหมุนได้อย่างแม่นยำเขาแข็งแรงมากและมีประสบการณ์การปีนเขาระดับหนึ่งในการปีนเขารอบนี้มีถังออกซิเจนรุ่นใหม่ทำจากเหล็กกล้าพิเศษมีน้ำหนักเบาความจุรวม 1,605 ลิตรหรือประมาณ57 ลูกบาศก์ฟุตด้วยปริมาณนี้หากมีอัตราการใช้ต่อเนื่อง2 ลิตรต่อนาทีจะสามารถใช้ในการปีนขึ้นและลงเขาได้ภายในเวลา13 ชั่วโมงซึ่งณตอนนั้นเทคโนโลยีนี้ถือว่ามีความพร้อมสูงมากในวันที่ 6 มิถุนายน ปี 1924 ทั้งคู่เตรียมตัวออกจากแคมป์ 6 ที่ระดับความสูงเกือบ 27,000 ฟุตพวกเขาสวมเสื้อผ้าจากผ้าทวิตและขนสัตว์หลายชั้นพวกเขาเตรียมถังออกซิเจนสำหรับการเดินทางแต่มัลลอรี่กลับลืมไฟฉายไว้ซึ่งหมายความว่าหากพวกเขาไปถึงยอดเขาได้เขาจะต้องกลับมาก่อนพระอาทิตย์ตกเท่านั้นวันที่ 8 มิถุนายน ปี 1924 โอเดลนักธรณีวิทยาที่กำลังเดินทางขึ้นไปยังแคมป์ 6 เพื่อเป็นฝ่ายสนับสนุนการปีนขึ้นยอดเขาของมัลลอรี่และเออร์วินได้เห็นสิ่งที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิตในช่วงบ่ายที่อากาศมีหมอกมากจังหวะที่เมฆแหวกออกจะเผยให้เห็นภาพที่ชัดเจนของสันเขา North East Ridge โอเดลเล่าว่าเขาเห็นจุด2จุดที่เคลื่อนไหวกำลังปีนขึ้นไปบนสันเขาและดูเหมือนว่าพวกเขากำลังเข้าใกล้จุดที่เรียกว่า Second Step ซึ่งเป็นหน้าผาแนวตั้งสูงประมาณ130 ฟุตหรือราว40 เมตร
ถือเป็นอุปสรรคสำคัญก่อนถึงยอดเขาหากพวกเขาผ่านจุดนี้ไปได้จะเหลือระยะทางไม่ถึง 1,000 ฟุตจากยอดเขาแต่แล้วพายุหิมะก็เข้ามาปกคลุมและเมื่อท้องฟ้าแจ่มใสอีกครั้งโอเดลก็ไม่เห็นใครอีกเลยมีเพียงหิมะที่ปกคลุมทั่วบริเวณเขารอคอยที่แคมป์6นานเท่าที่จะทำได้เพราะเต็นท์วิมเปอร์ซึ่งเป็นเต็นท์สำหรับปีนเขามีที่สำหรับคนเพียง2คนเท่านั้นเขาตะโกนเรียกชื่อมาลอรี่และเออร์วินแต่ไม่มีใครตอบกลับเมื่อต้องลงมาโอเดลได้กางถุงนอน2ใบในหิมะเรียงเป็นรูปตัวทีเพื่อส่งสัญญาณไปยังคนที่อยู่ในแคมป์ล่างว่าไม่พบร่องรอยของมาลอรี่และเออร์วินนั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่ทุกคนเห็นพวกเขามีชีวิตปริศนาของมันดอรี่และเออร์วินยังคงไม่มีคำตอบจนกระทั่งเวลาผ่านไป75ปีในปี 1999 คอนราดแองเกอร์นักปีนเขาชาวอเมริกันได้ค้นพบศพของมันดอรี่บนสันเขาณตำแหน่งที่อยู่ต่ำกว่าเซคอนสเต็ปเล็กน้อยศพของมันดอรี่ยังคงสภาพดีอย่างน่าอัศจรรย์เนื่องจากอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งของเอเวอเรสต์เสื้อผ้าทวิตยังคงอยู่ครบแต่เมื่อตรวจสอบร่างกายพบว่าเท้าหักหน้าผากถูกแทงทะลุแสดงให้เห็นว่าเขาได้รับอุบัติเหตุร้ายแรงจากการตกหรือลื่นล้มมีการวิเคราะห์ร่องรอยเลือดบนเสื้อผ้าโดยผู้เชี่ยวชาญนั้นพบว่าเป็นการซับเลือดไม่ใช่การกระเซ็นแสดงให้เห็นว่ามันดอรี่อาจจะมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นกับบาดแผลก่อนการตกครั้งสุดท้ายซึ่งอาจจะเป็นบาดแผลของตัวเขาเองหรือของเออร์วินสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการที่ไม่พบรูปถ่ายของรูธภรรยาของมันดอรี่ซึ่งเขาพกติดตัวมาเสมอและเคยบอกว่าจะนำไปวางไว้บนยอดเขาหากขึ้นไปถึงการที่ไม่พบรูปนี้ทำให้บางคนเชื่อว่ามันดอรี่อาจจะไปถึงยอดเขาและวางรูปไว้ที่นั่นแล้วเกิดอุบัติเหตุขณะลงมาล่าสุดในเดือนกันยายนปี 2024 มีรายงานว่าพบเศษชิ้นส่วนเท้าของเออร์วินฝังอยู่ในธารน้ำแข็งเซ็นทรัลรองบอกกราเชียทางด้านเหนือของเอเวอเรสต์รองเท้าหนังยุค 1920 ที่พบยังคงสภาพสมบูรณ์อย่างน่าประหลาดใจโดยภายในมีเท้าของมนุษย์พร้อมถุงเท้าที่ปักชื่อ A.C. เออร์วินอย่างชัดเจนการวิเคราะห์เบื้องต้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์ปีนเขาพบว่ารองเท้านี้มีร่องรอยการซ่อมแซมหลายครั้งที่ส้นเท้าสอดคล้องกับบันทึกของคณะสำรวจปี 1924 ที่ระบุว่าเออร์วินต้องซ่อมรองเท้าบ่อยครั้งเนื่องจากใช้งานหนักนอกจากนี้ยังพบรอยตัดลึกบนพื้นรองเท้าซึ่งอาจเกิดจากการปีนไต่หน้าผาหินที่คมแต่ก็ยังไม่พบกล้องโกดักที่พวกเขาพกไปด้วยซึ่งเป็นรุ่น Kodak West Pocket Autographic VPK ผลิตระหว่างปี 1912 ถึง 1935 เป็นกล้องแบบพับได้ทั้งเลนส์และความเร็วชัตเตอร์ไม่ใช่กล้องไวแสงมากนักจึงไม่เหมาะสำหรับวันที่มีเมฆอย่างไรก็ตามหากพบกล้องนี้และฟิล์มยังใช้การได้อาจจะเป็นหลักฐานสำคัญที่จะไขปริศนานี้Second Step เป็นจุดที่ถกเถียงกันมากที่สุดในปริศนานี้นี่คือหน้าผาหินแนวตั้งสูงประมาณ100ฟุตซึ่งถือเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุดในเส้นทางสู่ยอดเขาจากทางทิศเหนือปัจจุบันมีทฤษฎีหลัก2แนวทางทฤษฎีแรกเชื่อว่าพวกเขาไปถึงยอดเขาโดยมีข้อเท็จจริงที่ว่ามันลอรี่เป็นนักปีนเขาที่เก่งมากเขาอาจไม่ยอมหันกลับเมื่อใกล้จะถึงเป้าหมายแล้วการที่ไม่พบรูปภรรยาในกระเป๋าเขาถือเป็นหลักฐานที่น่าสนใจที่ทำให้อาจเชื่อได้ว่าเขาปีนไปถึงยอดเขาแล้วนอกจากนี้นักปีนเขาทั้ง2คนยังมีการใช้ออกซิเจนซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการปีนเขาได้ส่วนทฤษฎีที่2เชื่อว่าพวกเขาไม่ไปถึงยอดเขาทฤษฎีนี้โต้แย้งว่า Second Step ยากเกินไปสำหรับเทคนิคการปีนเขาในปี 1924พวกเขาอาจตัดสินใจหันกลับเพื่อความปลอดภัยหรืออาจเกิดอุบัติเหตุก่อนจะถึงยอดเขานอกจากนี้หลังจากการพบชิ้นส่วนเท้าของเออร์วินแล้วยังมีการวิเคราะห์เพิ่มเติมว่าพวกเขาอาจจะพลัดตกจากสันเขานอร์ทอีสต์และตำแหน่งที่พบเท้าของเออร์วินนั้นอยู่ต่ำกว่าศพมาลอรี่ 1.5 กิโลเมตรชี้ว่าอาจจะตกลงมาในเวลาที่ต่างกันอีกทั้งรอยฉีกขาดบนรองเท้าสอดคล้องกับหลักฐานหิมะถล่มรุนแรงในบันทึกของคณะสำรวจจึงเป็นไปได้ว่าทั้งคู่ถูกหิมะถล่มซัดขณะที่รอยเชือกลึกบนส่วนเท้าที่พบก็ชี้ถึงความเป็นไปได้ที่ว่าเออร์วินอาจพยายามใช้เชือกเพื่อช่วยก่อนที่จะเสียชีวิตแม้จะผ่านไปกว่า100ปีปริศนาของมาลอรี่และเออร์วินยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจนการค้นพบศพมาลอรี่และชิ้นส่วนเท้าของเออร์วินได้ให้ข้อมูลบางอย่างแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะยุติข้อถกเถียง
หากพวกเขาขึ้นไปถึงยอดเขาจริงๆพวกเขาจะเป็นคนแรกของโลกที่ทำสำเร็จนำหน้าฮิลลารีและเทนซิงผู้พิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์ครั้งแรกไป29 ปีอย่างไรก็ตามหลักฐานล่าสุดที่พบในปี 2024 กำลังเป็นตัวบ่งชี้ว่าการละลายของธารน้ำแข็งจากภาวะโลกร้อนเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้พบหลักฐานนี้ข้อมูลจากดาวเทียมแสดงให้เห็นว่าธารน้ำแข็งในพื้นที่ลดขนาดลง 23% ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาซึ่งส่งผลให้ซากนักปีนเขาจากยุคต่างๆเริ่มโผล่พ้นน้ำแข็งมากยิ่งขึ้น